Treasure นะคะเราอยากจะนำผลงานที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปินเป็นผลงานที่เราแทบไม่ได้เห็นเข้ามารวมด้วยกันเป็น Treasure เป็นสิ่งที่ล้ำค่าให้นักสะสมหรือผู้ที่สนใจศิลปะมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของทั้งหมดนะคะ66หลอดบวกกับ6หลอด Charity ก็เป็นศิลปินหลายเจเนอเรชันศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินไทยที่โด่งดังในต่างประเทศศิลปินกลุ่มที่3เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่มีงานเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์กำลังมาแรงอยู่ในกระแสณขณะนี้ค่ะในงาน Iconic Treasure ในครั้งนี้เราก็จะมีหลอด Charity รายได้บางส่วนจะเป็นรายได้ที่เรามอบให้ EACC หรือว่าหอศิลป์กทม.ของเรานะคะการประมูลเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาศิลปะแล้วก็เป็นโอกาสที่บุคคลทั่วไปผู้รักในศิลปะจะสามารถได้งานไปครอบครองอยากจะให้บางกอกอาร์ตออคชั่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการเกื้อหนุนวงการศิลปะอยากจะให้ผู้รักในศิลปะได้เรียนรู้ศิลปะคนทุกเจเนอเรชันและมูลค่าที่มีในแต่ละรุ่นครับขายหลอดเบอร์ 15 ให้กับหมายเลข 025 ที่ราคา 5,500,000 บาทค่ะ